นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะครับผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction นะครับ official trailer นะครับผมของหอมกลิ่นความรักหรือ I feel your linger in the air นะครับผมฉันได้กลิ่นของคุณในอากาศนะครับผมฉันได้กลิ่นของเธอในอากาศฉันได้กลิ่นของเธอฉันรู้สึกถึงเธอนะครับผมโอ้โหแบบชื่อภาษาอังกฤษก็เพราะเนาะชื่อภาษาไทยก็เพราะหอมกลิ่นความรักนะครับผมเราเคย reaction ไปแล้วนะครับผมตอนที่เป็น teaser เนาะ official teaser ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้วเรา reaction ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้มาเป็น trailer ฉบับเต็มวันนี้เพิ่งได้เป็นโอกาสได้ไปร่วมงานเปิดตัวมานะครับแถลงข่าวมาแล้วก็พูดเลยว่ามันเลิศมันปังมากๆนะครับผมมันดีมากจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าพอเป็นซีรีส์วายที่มีความเป็น period แบบนี้ผมรู้สึกว่าหลายๆคนอาจจะเป็นแฟนนิยายกันมาอยู่ก่อนแล้วแต่ผมไม่เคยอ่านนิยายนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะมีความรู้เลยว่าตอนที่เป็นนิยายเป็นยังไงบ้างเข้าใจว่าตอนนิยายมันจะเป็นแบ่งเป็น2 ยุคอะไรเงี้ยแต่ตอนพอมาเป็นซีรีส์เนี่ยด้วยงบประมาณที่จำกัดก็สามารถทำได้อยู่ประมาณทั้ง1 ยุคนะครับผมก็คือกลับไปแค่ยุคเดียวไม่ต้องกลับไปไกลกว่านั้นประมาณนี้นะฮะเท่าที่เข้าใจนะถ้าใครแบบผิดอะไรก็ลองมาอธิบายเพิ่มเติมได้นะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นซีรีส์วายพีเรียดเนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างนะที่เป็นเสน่ห์ของความเป็นพีเรียดเนาะด้วยความที่เหมือนกับว่าอาหารการกินสมัยก่อนคำพูดคำจานะครับผมเสื้อผ้าการแต่งกายวัฒนธรรมต่างๆนะครับซึ่งมันจะสามารถเป็นแบบซอฟต์พาวเวอร์ได้เลยแหละเท่าที่เราเห็นมาเนี่ยในตอนที่เป็นทีเซอร์ก็แล้วนะฮะเทรลเลอร์วันนี้ก็ได้ดูไปแล้วนะแต่หูอาจจะไม่ได้ยินอะไรมากมายเพราะว่าเสียงกรี๊ดทุกคนดังมากนะครับผมแต่คือเท่าที่เห็นรายละเอียดรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์อะไรบางอย่างซึ่งมันสามารถจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยได้เลยด้วยความเป็นวายพีเรียดตรงนี้อีกอย่างหนึ่งคือเสน่ห์ของตัวละครนะฮะทั้งน้องไบรท์เองแล้วก็นนกุลเองในการเล่นซีรีส์เนี่ยมีเสน่ห์มากๆคือเราไม่เคยเห็นนนกุลในลุคแบบนี้ในบทแบบนี้มาก่อนนะครับผมไบรท์เนี่ยเราจะเคยเห็นเหมือนความเป็นเหมือนกับ LGBT หรือ Y ในละครช่อง3มาแล้วนะครับผมแต่พอมันเป็นนนกุลเนี่ยเราแปลกตามากเราไม่เคยเห็นมาก่อนซึ่งเป็นความแปลกตาที่ดีนะครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยน้องอินมากๆน้องเล่นได้ดีมากๆเดี๋ยวลองไปดูเทรลเลอร์กันแล้วจะเห็นภาพชัดขึ้นนะฮะแต่พูดเลยว่าเป็นเทรลเลอร์4 นาทีกว่าที่ดูแบบไม่เบื่อเลยแล้วก็รู้สึกว่าเป็น4 นาทีกว่าที่ดูสั้นมากผู้กำกับเนี่ยคุณตีบอกว่าเขาตัดมายาวมากคือตัดแล้วตัดอีกตัดเพิ่มแล้วตัดอีกแต่สำหรับเรารู้สึกว่าเป็น4 นาทีกว่าที่คุ้มค่ากับการที่ได้ดูตัวอย่างมากๆอย่างหนึ่งคือ
ด้วยความเป็นพีเรียดสิ่งที่มันสำคัญเลยอย่างสำคัญเลยก็คือเพลงประกอบนะผมซาวประกอบเพลงประกอบมันต้องมีความเข้าไปกับเนื้อเรื่องซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้เพลงประกอบถึง3เพลงนะครับผมเพลงที่1เนี่ยมาโดยวง Asia 7นะครับผมชื่อเพลงว่าจอมขวัญก็เป็นเพลงที่เพราะมากๆเอาแค่ทำนองมาใช้ได้คือเพราะแล้วยิ่งเป็นเสียงร้องของน้องออยของ Asia 7อีกก็ยิ่งเพราะเข้าไปอีกนะฮะรวมถึงเพลงที่2เนี่ยโหคนนี้คือเจ้าบทเจ้ากลอนอยู่แล้วนะครับผมแล้วเอากลอนมาแต่งเพลงมาทำให้มีสัมผัสเชื่อมโยงกันในแต่ละวรรคตอนนั่นคือพี่โอมค็อกเทลนะครับผมมากับเพลงลั่นทมซึ่งเดี๋ยวจะได้ยินในเทรลเลอร์นะครับผมซึ่งแบบฟังแล้วขนลุกมากและทำให้เสน่ห์ของตัวซีรีส์มันถูกดึงขึ้นมาอีกเยอะเลยเพลงที่3เนี่ยยังไม่รู้ชื่อเพลงนะครับผมแต่ร้องด้วย Image ซึ่งเป็นเพลงเศร้าๆดราม่าโรแมนติกนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราคงจะได้ยินกันตอนที่เพลงปล่อยมาแล้วก็ตอนที่ซีรีส์ฉายแล้วซึ่งเป็น3เพลงที่พูดเลยว่าแบบมันมีอิทธิพลและมันมีผลต่อตัวซีรีส์เยอะมากๆนะครับผมว่าด้วยเนื้อหาเพลงด้วยบทเพลงด้วยโทนทำนองมันทำให้ตัวซีรีส์มันน่าดูขึ้นเยอะมากโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันก่อนเลยค่อยมาพูดคุยกันอีกทีนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะฮะทาง YYDS Entertainment D Hub House นะครับผมที่อนุญาตทำเรีแอคชั่นได้เดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยครับผมกับตัวอย่างฉบับเต็ม4นาที40วินาทีตรงนี้นะครับกับหอมกลิ่นความรัก I Feel You Linger in the Air นะครับผมไปเลยดูสิว่าทำให้ทุกคนร้องไห้ได้ไหมนะพ่อจอมจอมครับขึ้นไปพออย่างตะบนได้ครับหีบนี่มันมาอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับลุงฉันฝันเห็นตัวเองกับผู้ชายคนหนึ่งเจ้าที่ที่บ้านนั้นเขาแอบชอบพี่เปล่าพี่มีเรื่องที่ต้องบอกจอมนะพี่จะแต่งงานพี่ไม่รักจอมแล้วหรอพี่โอมพี่ขอโทษนะจอมคือน้องแล้วเป็นเกย์แต่ต้นดูดิแบบดีเล่นดีมากอ่ะมีความเป็นแบบน้องนอนอกหักอ่ะแต่ถ้านี้เป็นตอนจบเพื่อนำไปสู่การเริ่มต้นใหม่ผมก็ขอภาวนาให้ชีวิตหลังความตายของผมเดินทางไปสู่สิ่งที่ดีกว่าก่อนหน้านี้ก็แล้วกันผมพร้อมแล้วเฮ้ยพวกคุณเป็นใครอะครับพวกกูตั้งหากก็ที่ต้องถามว่ามึงเป็นไผ่อยากว่าอู้เมืองผมขอยืมมือถือคุณหน่อยได้ไหมครับคุณจะเอามือผมไปแย่อย่างนี้ตอนนี้มันปีอะไรหรอมึงจะฮื้อกูบอกแบบใดพศก็ว่ารอสอเรื่องเกิดเมื่อ100 ปีที่แล้วคุณใหญ่เหรอเขาคือใครอ่ะมิ่งคุณใหญ่เหมือนเป็นลูกชายของหลวงเทนนิติธรรมเจ้าของเงินพลาทิพย์ไม่ใช่คนแถวนี้สินะนายนะให้เขาอยู่ที่นี่ไปก่อนก็ได้นะครับคุณแม่หาเป็นงานที่ใช้แรงกายก็ไม่เกี่ยงใช่ไหมไม่เกี่ยงเลยครับไอ้จอมเดี๋ยวมันจะมาเป็นคนสวนคนใหม่มึงเห็นอีนางฟองแก้วลักลอบพบชู้อยู่ที่ภาคกูเลยอยากจะถามมึงฉันเกรงว่าการที่จะให้ในายจอมอยู่ที่เรือนนี้ต่ออาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่ฉันจึงอยากให้พ่อจอมมาอยู่กับฉันทนายหน้าหอพ่อจอมเป็นให้ฉันได้หรือไม่พิธีเรียกขวัญใช่ไหมครับเหมือนขวัญในายจอมเพิ่งจะเสียไปให้ฉันรับขวัญในายจอมเถอะนะจอมขวัญก็ไม่เห็นมีใครนะตัวเกยก็ไปหู้สึกกับคนที่ตัวเก่าบอกควรจะหู้สึกมีความเป็นหญิงด้วยนะเรื่องนี้ขออย่าให้มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับจอมแม้แต่เพียงในฝันก็ตามราตรีสวัสดิ์นะฉันวานพ่อจอมทาหลังให้ฉันได้หรือไม่ความเป็นจันดาราการกระทำของฉันมันสื่อไปไม่ถึงใจของพ่อจอมเลยหรือต้องให้ฉันเขียนเพลงยาวพ่อจอมถึงจะเข้าใจความรู้สึกของฉันใหญ่นี่ปากหวานจังเลยนะครับพ่อจอมเคยชิมเคยริมรสมันแล้วหรือก ำลังจะชิมอยู่นี่ไงครับคุณจอมครับคุณจอมบ้านเฮียนหลังเนี่ยมันก็เฮียนแต่นะปูหน้าเต่าใดก็บัดแล้วสักเตี้ยคุณใหญ่เชื่อเรื่องเร้นลับหรือสิ่งที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้ไหมล่ะพ่อจอมลองเรียกหาใครกันนะถ้าจอมบอกคุณใหญ่ว่าจอมไม่ใช่คนของที่นี่แต่มาจากอนาคตคุณอยากจะเชื่อจอมไหมครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นดีมากเลยฉันจะนั่งอยู่กับพ่อจอมตรงนี้
ไม่ไปไหนอย่ากังวลไปเลยนะ เพราะรักของฉันจะนานกว่านั้น ฉันเพียงแต่อยากจะเห็นชีวิตของลูกชายฉันเป็นปกติ แกเนี่ยเป็นจุดอ่อนของใหญ่ในอนาคต ชอบจอม มีสิ่งไหนลบเลือนให้หาย พวกมึงสองคนทำอะไรกัน มึงมาเตรียมกะลาหัวตัวเก่าได้ใกล้ไหม ฉันจะไม่มีทางปล่อยให้พ่อจอม ต้องไปตกอยู่ลำพังเป็นอันขาด ฉันไม่รู้เลยว่าสัญญาณเงาจางของพ่อจอม มันจะทำให้พ่อจอมสลายหายไปตลอดกาลหรือเปล่า จอมยังยืนอยู่ตรงนี้ ยังยืนอยู่ตรงหน้าคุณใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วมันจะเป็นเช่นนี้ไปอีกนานเท่าไหร่แล้วพ่อจอม ฉันรักพ่อจอมมากนะ ฉันอยากจะกล่าวเอาไว้ ก่อนที่โอกาสของฉันจะเหลือน้อยลงกว่านี้นะ จอมก็รักคุณใหญ่เหมือนกันนะครับ กลิ่นดอกไม้ลันทมเจ้าหอมรื่นรมเคยชื่นเคยชมดอมดมให้ชื่นใจ คือดูมารอบนึงแล้วว่าจะไม่รอนะ ตอนดูที่อยู่ที่งานเปิดตัวก็ร้องไปทีนึงแล้วนะแต่เมื่อกี้ดูอีกทีก็ร้องอีกทีนึงอะแต่มันร้องแบบไม่ได้เยอะเท่ากับตอนที่เห็นครั้งแรกแล้วตอนที่เห็นที่งานเปิดตัวนะครับผมคือร้องเลยนะครับรู้สึกว่าตอนที่เพลงลั่นทมของพี่โอมพ็อกเทลขึ้นนะมันบิวอารมณ์มากๆแล้วมันเหมือนกับ2คนที่กำลังจะต้องจากกันแต่รักกันมากๆเหลือเกินแล้วการตัดต่อเทรลเลอร์มันก็ช่วยส่งอารมณ์มากๆด้วยแล้วมันก็แบบมันบิวจนถึงจุดที่แบบทำให้น้ำตาหรือร้องไห้ออกมาได้ครับมันขนลุกด้วยครับที่อยากบอกขนลุกเพราะว่าเหมือนกับว่าเราอินไปกับตัวละครของจอมนิดนึงตรงที่ว่าเขาฝันเห็นคุณใหญ่มันอยู่ในภาพนะครับผมในความฝันแล้วก็วาดออกมาแล้วเขาก็คิดถึงคนนี้แล้วก็มาเจอกันนะครับคิดถึงว่าตอนที่เขาย้อนเวลากลับมาแล้วตอนที่เขาได้เจอคุณใหญ่ตอนที่แล่นเรือมาถึงท่าแล้วก็เจอคุณใหญ่อยู่มันคงเป็นความรู้สึกประหลาดเนาะที่เขาได้เจอคนในฝันของเขาอะไรเงี้ยมันคงรู้สึกแบบคนนี้หรือเปล่าที่โชคชะตาเรียกหากับเขาที่เพิ่งอกหักมาจากคนรักเก่าจากคนรักที่เหมือนทิ้งเขาไปมีแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะแล้วเขาก็เศร้าเสียใจมากๆแล้วก็ได้มาเจอคนหนึ่งที่อยู่ในฝันเขาตลอดที่เราอินเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เหมือนกับว่าเราผิดหวังมาเราอกหักมาครับแล้วเราก็ฝันถึงคนหนึ่งเหมือนกันซึ่งเราไม่เคยเห็นหน้าเลยไม่รู้เพราะว่าเราเป็นดูไพ่หรือเปล่าหรือมันเปิดเซนส์อะไรหรือเปล่าแล้วเราก็ฝันถึงคนนั้นประมาณแบบในช่วงอาทิตย์นึงเราฝันถึงเขาประมาณ5วันอะไรเงี้ยติดกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีความประหลาดมากในการที่เราฝันเห็นเขาในหลายๆบรรยากาศในหลายๆเหตุการณ์อะไรเงี้ยเรารู้สึกเข้าใจตัวละครของจอมมากว่าถ้าเราฝันถึงคนนึงมันคงแล้วว่าเราเจอคนที่หน้าตาเหมือนคนในฝันน่ะมันคงช็อกมันคงมีความแบบคนนี้คือใครคนนี้คือคนในฝันของเราแล้วเขาคือใครแล้วเขาเป็นคนที่เราทวินหาหรือเปล่าแล้วเขาเป็นคนที่จะเป็นคู่กับเราหรือเปล่ามันคงมีคำถามอยู่เต็มหัวครับแล้วพอวันนึงเรารู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่แล้วตัวละครของจอมในเรื่องมันก็เป็นเกย์อย่างชัดเจนด้วยแล้วพอได้เจอคนที่ชอบคนที่ใช่อยู่ในความฝันแล้วเขาก็รักเราด้วยแล้วเราก็ได้แสดงความรักกับเขาไปแล้ววันนึงเราต้องรู้ว่าเราต้องมากลับอนาคตกำลังเรียกหาเราแล้วเราต้องกลับไปมันคงรู้สึกว่าในเมื่อฉันได้มีโอกาสได้เจอคนที่เป็นรักแท้หรือคนที่เป็นรักของฉันแล้วมันคงจะรู้สึกขาดใจเนาะรู้สึกแย่มากๆเลยกับการที่เราต้องจากเขาไปแล้วเพื่อไปอยู่ในสเตจหรือกลับไปอยู่ในจุดที่เราต้องจากมาอะไรเงี้ยมันคงแย่มากๆเลยอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่มีทางเลือกอะไรเลยเรารู้สึกว่ามันอินมากเพราะเราก็ไม่เจอคนในฝันคนนั้นนะแต่เราก็คิดว่าเขาคงเป็นใครสักคนหรืออาจจะเป็นใครเลยไม่มีใครเลยก็ได้แต่แค่อาจจะมาแค่บอกเราว่าเรายังมีรักแท้อยู่นะเรายังเจอคนที่รอคอยอยู่นะคนนั้นจะมีจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่อย่างน้อยคุณก็มีคนที่รอคุณอยู่แน่นอนอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้เราอาจจะไม่มีโอกาสได้เจอคนที่หน้าเหมือนในฝันแต่ไม่รู้แต่คิดในใจเคยคิดภาพตามตอนที่ฝันว่าถ้าเราได้เจอคนนั้นเราจะรู้สึกยังไงมันคงขนลุกแล้วพอเพลงลั่นทมมันขึ้นมันเหมือนกับแบบเราได้กลิ่นของความรักเราได้กลิ่นของลั่นทมสิ่งที่มันสื่อหากันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยและเนื้อเพลงมันก็ส่งมากๆทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราได้เจอคนหนึ่งที่มันอยู่ในความฝันมาชั่วนานเหมือนกับชื่อภาษาอังกฤษคือ I feel your linger in the air มันเหมือนกับเรารู้ว่ามีเธออยู่ตรงนั้นเราสัมผัสได้ถึงเธอเราเหมือนได้กลิ่นเธอตลอดเวลาเราเหมือนกับเรารู้ว่ามีอีกคนนึงอยู่อีกฟากนึงหรือล่องลอยอยู่อย่างในอากาศคือลิงเกอร์มันคือสิ่งที่แบบอ้อยอิ่งอยู่ในอากาศนะครับผมเพราะอะไรที่มันอ้อยอยู่ในอากาศมันก็เป็นพวกแก๊สเป็นพวกลมเป็นพวกอากาศหรือเป็นความสัมผัสหรือเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรก็ได้ถูกไหมครับมันเป็นความเป็น feeling มันคือฉันรู้สึกว่ามีเธออยู่ในอากาศที่ฉันสัมผัสได้จากสายลมฉันรู้ว่าฉันรู้ว่าเธอมีตัวตนอยู่ในโลกใดโลกหนึ่งมันจะเป็นเหมือน multiverse นะคะเหมือนเป็นการย้อนเวลาอะไรก็ตามแต่ความรู้สึกคือถ้าเรารู้สึกว่ามีคนนั้นอยู่แล้ววันนึงเราได้เจอเขามันคงแบบ
ฟิลหนึ่งก็ขนลุกอีกฟิลนึงก็คือมันโรแมนติกมากๆแล้วซีรีส์นี้มีความโรแมนติกดราม่าด้วยซึ่งสามารถถ่ายทอดออกมาผ่านตัวเทรลเลอร์ได้ดีมากๆรู้สึกว่ามันมีหลายๆบรรยากาศมากๆครบรสมากๆไม่ว่าจะเป็นการที่ทวินหาการในเชิงของความโรแมนติกนะคะได้มาเจอกันมีการนวดน้ำมันที่หลังฟิวจันดารานะฮะแล้วก็มีการเต้นรำกันมีการซ้อมกันมีการมาเป็นทนายหน้าหอมีความใกล้ชิดมีความแช่อ่างเดียวกันมีความชิมรสปากว่ารสปากหวานไหมก่อนจะจากกันก็มีการจูบกันแล้วเป็นเทรลเลอร์ที่ไม่ห่วงเลยว่าจะมีการจูบกันในตอนที่แบบปิดเทรลเลอร์คืออารมณ์แบบโหคุณให้เห็นฉากสำคัญแบบนี้เลยแสดงว่าคุณแบบมันต้องมีมากกว่านี้อีกอะในฉบับอันคัทหรือฉบับไหนก็ตามคือที่เห็นมันแค่น้ำจิ้มมากๆมันรู้สึกว่าโหมันดึงอารมณ์มากๆด้วยว่ามันควรจะมีฉากที่น่ารักฉากหวานๆหรือฉากโรแมนติกกว่านี้อีกของ2คนนี้แล้วเป็นความเซอร์ไพรส์ที่เราได้เห็นกุนในบทแบบนี้ซึ่งเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับผมแล้วเล่นกับไบรท์ด้วยมันดูแบบเป็น2คนที่มีความเคมีเข้ากันมากแล้วต้องยอมรับว่าไบรท์มีความเป็นคุณใหญ่หรือคนที่แบบเป็นคุณชายในยุคอดีตมากๆ100 ปีที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเรานึกภาพแบบไบรท์ออกอะว่าจะมีคนที่แบบหล่อๆเป็นหนุ่มชาวเหนือหนุ่มเชียงใหม่อะไรแบบนี้อยู่อย่างเงี้ยฮะรู้สึกว่ามันเป็นไปได้แล้วเสื้อผ้าที่เขาใส่มันก็เป็นเหมือนเสื้อโปโลซึ่งแบบว่ามันใช้เส้นใยสังเคราะห์ซึ่งเมื่อเทียบกันแล้วใน100 ปีที่แล้วเนี่ยถามว่ามีแล้วหรือยังมีแล้วก็เป็นคนรวยที่จะซื้อเสื้อผ้าแบบนี้ได้มันก็แสดงให้เห็นถึงฐานะของตัวละครด้วยว่าตัวละครมันค่อนข้างมีฐานะนะไม่ใช่คนจนหรือคนอะไรอย่างเงี้ยชาวบ้านชาวช่องยังใช้เสื้อที่ทอจากผ้าป่านหรือว่าเสื้อที่ทอจากแบบพวกผ้าฝ้ายอยู่เลยแต่อันนี้คือแบบทอมาด้วยแบบว่ามีความเป็นแบบเสื้อยืดนะครับผมที่เป็นโปโลมันก็เป็นเสื้อคุณชายในสมัยก่อนซึ่งมันก็ดังฮิตมาเป็นร้อยปีแล้วซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่ามันมีดีเทลของมันที่อยู่ในนั้นอาหารการกินการใช้ชีวิตบรรยากาศนะครับผมงานเต้นรำการครอบขวัญของการแต่งงานแบบชาวเหนืออย่างเงี้ยมีการเหมือนกับคล้องสายสิญจน์และใช้คำว่าจอมขวัญแล้วตัวนายเอกเราก็ชื่อจอมด้วยแล้วมันก็เหมือนกับใช้ชื่อจอมมาเป็นจอมขวัญหรือเรียกขวัญให้กับจอมมันก็แบบทุกอย่างมันดูละเมียดละไมแล้วมันดูเข้าไปหมดเลยสำหรับเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจมากแล้วมันยังแฝงความเป็นเทรลเลอร์ด้วยคือการที่เขาย้อนเวลากลับมาถูกเรียกกลับมันจะมีความคล้ายๆกับทวีภพนิดนึงถ้าใครเคยอ่านเหมือนกับพวกหรือใครดูหนังหรือซีรีส์ที่เป็นทวีภพอะครับเราก็จะรู้ว่ามันจะมีการกลับไปกลับมาเนาะแต่สำหรับเรารู้สึกว่าเราไม่แน่ใจไม่อ่านเรื่องนี้แต่รู้สึกว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ได้กลับไปกลับมาอาจจะเป็นการกลับมาในอดีตแล้วกำลังถูกเรียกกลับไปมีโอกาสร่างกายจะค่อยๆสลายหายไปหรือเปล่าไม่แน่ใจค่อยๆจางลงเรื่อยๆจนถึงหายไปเลยแล้วกลับไปอยู่ในอนาคตนะฮะซึ่งมันก็ทำให้เห็นว่าแล้วความรักของ2 คนมันจะเป็นอย่างไรด้วยเราไม่อ่านนิยายคนอ่านนิยายคงรู้อยู่แล้วแหละครับผมแต่เราไม่อ่านนิยายมันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องคาดเดาไปก่อนว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงแล้วด้วยตัวผู้กำกับเองก็บอกแล้วว่าเขาก็เอาออกจากนิยายมาเยอะพอสมควรเหมือนกันแล้วก็ปรับปรุงใหม่พอสมควรเพื่อจะให้เรื่องมันเล่าได้สมูทขึ้นเพราะเข้าใจว่าตอนเป็นนิยายบางคนจะกลับแบบ2 ชาติหรือ2 ภพแต่นี่เขาต้องกลับมาเป็นภพเดียวเพราะเขาต้องเล่าเรื่องใหม่ให้มันดูมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นแล้วองค์ประกอบแวดล้อมให้มันดูสตรองมากยิ่งขึ้นรวมถึงความเป็นเจ้าบทเจ้ากลอนนะครับผมรวมถึงดอกไม้ลั่นทมอะไรเงี้ยหรือลีลาวดีคือต้องเข้าใจว่าลีลาวดีเนี่ยเป็นชื่อทีหลังนะสมัยก่อนเขาใช้ชื่อว่าลั่นทมเพราะฉะนั้นมันจะมีนัยยะที่มันมีความหมายไม่เหมือนปัจจุบันมันควรจะมีหลายๆองค์ประกอบที่มันทำให้ตัวเรื่องมันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นรวมถึงเราเห็นความแบบว่าคบชู้มีเรื่องดราม่ามีความเป็นเทรลเลอร์ขึ้นมามีความเป็นเหมือนหญิงเข้ามาด้วยนะครับในยุคนั้นนะฮะนอกจากชายแล้วเนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าบรรยากาศมันมีความเป็นไดนามิกมากขึ้นหรือมีพวกนายฝรั่งเข้ามานะครับผมเราจะเห็นว่ามีคนฝรั่งคนนึงที่เข้ามาจีบตัวจอมเลยแล้วก็บอกรักจอมเลยบอกชอบเลยมันคงจะมีอีกหลายๆเอลิเมนต์ให้เราแบบดึงความสนใจเราให้รู้สึกว่าอุ๊ยมันมีหลายๆลูกเล่นจังเลยในซีรีส์เรื่องนี้นะฮะที่แน่ๆคือความเป็นโรแมนติกดราม่าเนี่ยมีแน่นอนหรือยิ่งเป็นสายที่ติชอบทำเนี่ยเขาชอบทำโรแมนติกดราม่านะฮะเราจะเห็นตั้งแต่ค่อยๆรักนะฮะหรือเรื่องก่อนๆเนี่ยเขาเคยทำเรื่องนี้ก็คงไม่ต่างกันเนี่ยนะฮะไม่ยอมรับว่าตีพุ่งกับที่ค่อนข้างสตรองเนาะคือเขาสามารถจะออกซีรีส์วาย3 เรื่องติดกันได้ภายในปีนี้ไม่ว่าจะเป็นค่อยๆรักนะครับผมวาระซ่อนเร้น Hidden Agenda ที่เพิ่งฉายกำลังฉายอยู่ตอนนี้รวมถึงเรื่องนี้ด้วยแล้วหอมกลิ่นความรักเป็นเหมือน3 เรื่องที่แบบภายในช่วงแบบ 2-3 ไตรมาสเนี่ยเขาปล่อยซีรีส์ออกมาเยอะพอสมควรถือว่าเป็นคนที่แบบสุดยอดมากกับผู้กำกับคนนี้นะเก่งมากๆจริงทีนี้ความกังวลอะไรหรอบางทีเราถูกดึงด้วยเทรลเลอร์ครับเทรลเลอร์มันดีมากๆจริงๆแล้วบางทีพอเราเทรลเลอร์ดีเนี่ยเราจะคาดหวังกับเทรลเลอร์ไปเรียบร้อยแล้วถามว่าสิ่งที่เขาหยิบมาตัดเป็นเทรลเลอร์เนี่ยมันต้องเป็นแบบ material ที่มันดีแล้วแหละที่เขาหยิบขึ้นมาใช้นะผมแต่เราก็มีความกังวลเพราะว่ามันจะฟีลลิ่งเหมือนตอนที่เราดูตัวอย่างค่อยๆรักที่เราชอบมันมากๆแล้วพอเราไปดูตัวซีรีส์ค่อยๆรักเองเนี่ยถามว่ามันดีไหมดีแต่ซีรีส์ค่อยๆรักเนี่ยพอมันเป็นจังหวะที่มันมีความเล่ายาวๆหรือตอนที่เป็นอันคัทที่มันเล่ายาวมากนะครับผมเป็นแบบ very long version นะฮะเรารู้สึกว่ามันมีความเป็นน้ำเยอะ
แล้วเนื้อที่ควรจะเป็นก็ไม่มีนะครับผมรวมถึงการตัดต่อบางอย่างที่มันหายไปด้วยหรือการตัดต่อบางอย่างที่มันไม่ค่อยสมูทเท่าที่ควรมันทำให้รู้สึกว่าการที่มีอันคัตเวอร์ชันที่เป็นจังหวะยาวๆหรือการที่มีน้ำเยอะเกินไปก็อาจจะไม่ดีหรือการตัดต่อที่ไม่สมูทก็อาจจะส่งผลไม่ดีต่อตัวซีรีส์ได้ซึ่งอันนี้คือความกังวลของเราด้วยความที่งานของตีส่วนใหญ่พอเป็นอันคัตเนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้างยาวเป็นพิเศษเพราะการเป็นยาวเป็นพิเศษเนี่ยถามว่าดีไหมดีนะครับผมถ้าเล่าเนื้อหาที่มันแน่นๆและครบถ้วนแต่บางครั้งเนี่ยมันก็จะมีความเป็นน้ำเข้ามาปนแล้วไม่ได้ส่งผลต่อตัวเรื่องเท่าที่ควรนะฮะทำให้รู้สึกว่าพอเวลาเราดูแล้วมันจะมีความจังหวะหลุดๆแต่ด้วยความที่ค่อยๆรักเนี่ยเป็นนิยายที่มันค่อนข้างยาวแล้วมันหนามากๆเราเลยไม่แน่ใจว่าพอเป็นหอมกลิ่นความรักเนี่ยมันมีเนื้อหาที่มันเยอะขนาดนั้นพอๆกันหรือเปล่าซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่กังวลกับ12ตอนที่มันจะเกิดขึ้นนะฮะว่าเขาบอกมาแล้วแหละว่าฉบับอันคัทของเขาเนี่ย very long มากคือยาวมากจริงๆนะครับผมถ้าตอนนั้นที่เราดูตอนค่อยๆรักเนี่ยประมาณชั่วโมง20อันนี้อาจจะเป็นชั่วโมงครึ่งถึงชั่วโมง40นาทีเพราะฉะนั้นการที่คุณจะตัดซีรีส์1ตอนที่มันยาวขนาดเนี่ยให้อยู่ในช่องทีวีอย่างวัน31เนี่ยที่ไม่มีเวลาให้ประมาณ1ชั่วโมงเนี่ยให้มันกระชับเข้าใจได้เนี่ยมันก็ยากแล้วนะครับผมรวมถึงการที่เรามีน้ำเยอะมันจะทำให้คนที่ดูฉบับสดหรือฉบับที่มันไม่ใช่อันคัทเนี่ยเข้าใจเนื้อเรื่องได้ไหมในแบบที่มันต้องเป็นในแบบที่ถ้าดูอันคัทอาจจะเข้าใจมากกว่าอันนี้คือความกังวลนะผมแต่คิดว่าเขาน่าจะทำออกมาได้ดีนะครับสำหรับเรื่องของกลิ่นความรักเพราะรู้สึกว่ายิ่งมันเป็นงานที่มันเป็นพีเรียดมันคงจะมีดีเทลอะไรบางอย่างที่เขาอยากจะใส่เข้าไปเยอะพอสมควรและการเล่าบางอย่างมันทำให้ตัวซีรีส์อาจจะละเมียดมากขึ้นผมแค่กลัวการดิสแทรกของคนเฉยๆว่าคนที่ดูแบบฉบับที่เป็นไม่ใช่อันคัทกับแบบอันคัทเนี่ยอาจจะมีความมองภาพที่แตกต่างกันพอได้ดูเวอร์ชั่นที่มันละเอียดแตกต่างกันอันนี้คือความกังวลเฉยๆนะฮะเดี๋ยวต้องรอไปดูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าด้วยความซีรีส์มันจะมีความสลับภพมีการพูดถึงภพนู้นภพนี้มีการเห็นอดีตด้วยมีความรักของความพิมพ์พีเรียดด้วยเพราะฉะนั้นถ้ามีหลายๆจังหวะด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเรามีการตัดที่มันแบบรู้สึกว่ามันไม่สมูทอาจจะทำให้เราหลุดโฟกัสได้ง่ายแต่คิดว่าน้อยๆการแสดงของ2คนเนี่ยทั้งตัวไบรท์แล้วก็ตัวนนกุลน่าจะดึงตัวซีรีส์ไว้อยู่พอสมควรรวมถึงเสน่ห์ของความเป็นพีเรียดนะครับผมมันน่าจะชูตัวเป็นซีรีส์ได้ขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยแหละงั้นก็เดี๋ยวรอไปดูกันดีกว่าว่างานจริงจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคพอเทรลเลอร์มันตัดไว้สวยขนาดนี้ก็ไม่อยากจะคาดหวังไปก่อนนะครับผมเพราะไม่คาดหวังไม่ผิดหวังเรารอดูงานจริงแล้วเราให้มาชมกันตอนนั้นถ้ามันดีเดี๋ยวเราชมกันถ้ามันมีปัญหาอะไรขึ้นมาเดี๋ยวเราก็แนะนำกันต่อไปนะครับผมรู้สึกชอบไม่ชอบยังไงนะรู้สึกว่าเป็นการแต่เราชอบงานของเขานะงานของเขามันจะมีอะไรเราชอบงานของค่ายเนี่ยรู้สึกว่าเป็นงานที่สามารถจะหยิบอะไรขึ้นมาก็พูดถึงได้หมดเลยเอามาวิเคราะห์ต่อได้เอามาพูดคุยต่อได้เอามาตกผลึกกันต่อได้สำหรับรู้สึกว่าชอบมากๆในงานของเขาในการเล่าเนื้อหาต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นแล้วเราคิดว่าพอมันเป็นพีเรียดมันจะมีหลายๆเรื่องที่เขาอยากจะเล่าแล้วเขาจะให้เล่าในซีรีส์เรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นการมาเป็นชายในยุคนั้นนะครับผมจะเป็นยังไงเสน่ห์หลายๆอย่างซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เขาอยากจะเล่าอาหารการกินภาษาเสน่ห์หลายๆอย่างของความเข้าหากันหรือความเหมือนกับแบบจีบกันหรือความข้าวใหม่ปรามันของคนที่เป็นชายในยุคนั้นจะทำกันอย่างไงมันก็จะมีหลายๆอย่างที่มันน่าเล่าครับผมรู้สึกว่าเราก็รอดูในตรงนั้นนะฮะว่าจะน่ารักขนาดไหนโอเคตัวนี้พูดไปหมดแล้วนะครับผมรวมถึงตัวอย่างเนี่ยพูดเลยว่าถ้าใครดูตัวอย่างเนี่ยพอได้ยินเพลงลั่นทมมันจะขนลุกขึ้นมาทันทีเป็นเพลงที่มีเสน่ห์มากคิดว่าถ้าได้ฟังจอมขวัญอีกเพลงนึงจะขนลุกกว่านี้อีกแต่ถือว่าการเอาลั่นทมขององค์พ็อกเทียมมาใช้ในตัวเทรลเลอร์มันดึงอารมณ์ได้ดีมากๆนะครับผมแล้วจะเห็นความที่จูบของ2คน2ซีนหลักๆคือจูบเพื่อชิมรสของริมฝีปากกับอีกจูบนึงคือจูบก่อนจากลาซึ่งเป็นจูบที่หวานและจูบที่เศร้าในตอนปิดนะครับรู้สึกว่าเป็นการตัดเทรลเลอร์ที่ดึงดูดใจพอสมควรแล้วก็เป็นการจูบที่ไม่ค่อยกลักรู้เลยว่าจะมีฉากแบบนี้ซึ่งมันรู้สึกแบบเฮ้ยมันสุดแต่ฉากหวานๆอื่นแบบพวกนอนอยู่ในอาจจะมีการจูบกันอีกก็ได้นะฮะหรือการนวดน้ำมันก็จะมีการจูบกันอีกก็ได้ซึ่งเราไม่รู้นะฮะซึ่งมันมีอีกหลายฉากที่เราอาจจะได้เห็นในอันคัทเวอร์ชันก็ต้องรอดูนะครับผมว่ามันจะน่าสนใจแล้วน่าดึงแบบน่าชมขนาดไหนแต่คิดว่าเขาปล่อยมาขนาดนี้มันต้องมีมันแค่น้ำจิ้มมันต้องมีอะไรอีกเยอะแน่ๆให้เราไปพิสูจน์ดูครับตอนที่เราดูซีรีส์นะฮะโอเคทีนี้พูดเลยว่าตัวซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็จะฉายทางวันที่18สิงหาคมนี้นะฮะตอนแรกนะฮะทุกคืนวันศุกร์นะครับผมเวลา 4:15 ทางช่องวัน31แล้วก็ย้อนหลังเวลา 5:15 นะครับผมมีหลายๆช่องทางเลยตอนนี้พาร์ทเนอร์เยอะมากคิดว่าหลายๆคนคงให้ความสนใจทั่วโลกเลยกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับว่าเป็นซีรีส์ Y period เรื่องแรกของไทยนะครับผมแล้วก็เป็นความเป็น Y period ที่มันมีเสน่ห์มากๆรวมถึงนนกุลเองก็เป็นนักแสดงที่ทุกคนรู้จักกันหลายๆคนรู้จักนะครับผมเพราะฉะนั้นจะดึงความเป็นแมสของคนดูเข้ามาได้เยอะพอสมควรเลยอีกอย่างนึงคือเพลงประกอบก็เพราะมากๆและมันทำให้ตัวซีรีส์มันต้องแบบว่า
อินและดังขึ้นกว่านี้แน่นอนแล้วก็รวมถึงช่องทางการฉายก็เลยมีหลากหลายช่องมากๆด้วยนะครับผมคิดว่าดูกันได้ทั่วโลกเลยครับผมเพราะว่าถ้าใครเนี่ยดูได้ช่องทางเนี่ยเท่าที่ฟังมาคือทางในโซนอาเซียนเนี่ยดูได้ผ่านตัวโยโกนะครับผมที่เป็น international นะฮะแล้วก็ถ้าใครเป็นทางไต้หวันดูไลน์ทีวีนะครับผมญี่ปุ่นดูราคูเตนถ้าเป็นเกาหลีดู Heavenly นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นโซนอเมริกาหรือโซน USA อาจจะดูผ่านกากาวลาลานะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นโซนอื่นๆก็สามารถดูได้ทาง YouTube Channel ของ YYDS นะครับผมก็พูดง่ายๆคือทางโลกสามารถดูเรื่องนี้ได้นะครับผมงั้นเราจะสามารถที่จะ impact กับซีรีส์ของไทยไปพร้อมๆกันทั่วโลกได้นะครับในวันทุกคืนวันศุกร์นะครับเวลา 4:15 นาทีก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับกับเรื่องนี้พูดเลยว่าเรื่องนี้น่าจะดึงพี่แอดเข้ามา reaction ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมีพี่คนหนึ่งมา react ด้วยนะใครคิดถึงพี่แอดนะครับติดตามช่องมาเดี๋ยวจะได้เจอพี่แอดแล้วนะครับผมเพราะว่าเราห่างหายกับพี่แอดไปนานพอสมควรเหมือนกันแล้วพี่แอดก็บอกว่ารอเรื่องนี้เลยแล้วมาคืนวันศุกร์ด้วยก็น่าจะเป็นคืนที่เราสามารถจะเจอกับพี่แอดได้หรือจะเป็นคืนนัด react กันคืนวันเสาร์นะครับส่วนเรื่องการ react ได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นกฎเงื่อนไขเดียวกับค่อยๆรักนะครับก็คือให้ได้ประมาณสัก40นาทีหรือว่า 60% ของเนื้อหาเพราะฉะนั้นน่ะเนื้อหาก็จะหายไปมากกว่าชั่วโมงแน่นอนถ้าเขายาวขนาดนี้นะครับก็ต้องทุกคนก็ต้องไปติดตามต่อในอันคัทเวอร์ชันเองเราควรจะตัดเฉพาะไฮไลท์หรือตัดเฉพาะซีนสำคัญมาให้อย่างดีที่สุดละกันกับตอน reaction นะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนที่ซีรีส์ออนแล้วดีกว่าแล้วดูมาวิเคราะห์กันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงส่วนใครที่อ่านนิยายมาแล้วคิดว่าคงรู้ตอนจบหรือรู้เรื่องราวแล้วแหละจริงๆนิยายก็มาถึงมือพี่แล้วนะครับผมอยู่ในตู้แต่ก็ไม่อ่านเพราะว่าถ้าอ่านไปเดี๋ยวหลุดโฟกัสแน่นอนแล้วเรื่องเขายิ่งเปลี่ยนบทหรือเปลี่ยนอะไรหลายอย่างด้วยนักแสดงที่เห็นวันนี้ก็คือเป็น10คนเลยนะครับผมว่าเรามีอีกหลายเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นในตัวซีรีส์เรื่องนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราอ่านตัวนิยายไปก่อนอาจจะหลุดโฟกัสได้กับตอนที่จะไปดูซีรีส์แล้วไม่อยากให้มีอะไรในหัวก่อนนะฮะอยากคลีนแล้วก็ไปดูแล้วก็ไหลอารมณ์ไปพร้อมกับเขาเพราะรู้สึกว่ามันคงจะเป็นโรแมนติกพีเรียดที่มันแบบมีความกินใจมีอารมณ์ต่างๆที่มันจะเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ดูแล้วรู้สึกว่ามันคงมีน้ำตาได้กับซีรีส์เรื่องนี้เพราะฉะนั้นเราอยากจะอินไปกับบทและตัวละครมากกว่านั้นเราก็ต้องพักนิยายไว้ก่อนนะครับผมโอเครอติดตามชมแล้วกันคิดว่าถ้าใครได้ดูตัวอย่างทุกคนคงขนลุกเหมือนผมเนี่ยแหละเป็น4 นาที 40 วินาทีที่รู้สึกว่ามันดีมากๆเลยนะครับผมรู้สึกว่าอินกับมันมากๆแล้วก็มีหลายฉากที่รู้สึกรอดูแล้วว่าฉากแบบเนี้ยเขาจะเล่าแบบไหนโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตาม4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ตอนที่ซีรีส์ออนแล้วกับหอมกลิ่นความรัก I Feel Linger in the Air นะครับผมวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย